สวัสดีครับพบกับบอยโกเช่นเคยครับนี่ครับมีเมนูริมทะเลเช่นเคยครับนี่ครับฝีมือคนท้องเหมือนเดิมครับเมนูอะไรครับย่าง ฮะ ย่างเปิดบอล ย่างกระเพาะหมูครับนี่สองกันเลยครับนี่ตรงล่างก่อนครับนี่ครับอุปกรณ์พร้อมเรามีตำพุงพร้อมครับนี่ครับสุดยอดนี่ครับเอาแบบจุใจเลยครับแล้วให้ล่างกระเพาะกันครับบรรยากาศครับริมเล่ครับบรรยากาศดีครับวันนี้คนไม่ค่อยหลายครับถ้าบอกว่านี่คนเยอะมากครับนี่ครับไปโอ้ยบอกเลยครับเดี๋ยวดังไฟก่อนครับอันนี้ครับเจ้าไฟดังมีปูมีปูครับปลาไข่ครับปูครับบ่เดียวหรอครับเป็นยังสิผ้านี่ครับสิผ้าก่อนครับเดี๋ยวรอเบิ่งครับรอเบิ่งให้ดูบรรยากาศก่อนครับโดยมีทีมงานไม่ครับตามมาเรื่อยๆครับบอกเลยว่ายาวนานครับวันนี้ครับนี่ยังตำกระเทียมนี่ครับเดี๋ยวตำกระเทียมมาครับแล่เรียบร้อยครับเดี๋ยวกับมันหลอกกินอีกเห็ดแซ่บไม่ได้หรอกเขาต้องเห็ดเข้มอย่าเห็ดเข้มเพราะว่ามันห้องกินกับตำหุงอยู่แล้วเพราะเสียบวิ่งลวกเอาวะย่างอย่างละย่างนี่ละลวกก็แซ่บนี่ครับใส่มือเด้อปะนี่ใส่เลยมือกับท่านเลยเรานี่ออกมันจะใหม่วะเกลือมันออกวะนี่ละเบื้องล่างเราก็ปล่อยตำหุ้งลูกเอามากระเทียมกระเทียมเนี่ยเอามาซอสหอยโอเคลงก่อนครับซอสหอยครับซอสหอยอันนี้เฮ็ดให้มันออกดำมัวแล้วครับห้องยางอ่ะมันติออกดำยังอีกเอาว่าซอสนะโอ้ไปเอาฟ้าขาวมาฟ้าเขียวก็ได้ซอสปรุงรสบัวแซ่บด้วยกันนี่ครับไหมก้อนซุปแค่ก็จะเป็นน้ำปลานิดหน่อยครับพวกกาเสื้อลายพริกนี่ครับของแก่เลยเอาถุงรสเสียครับเอาถุงหน่อยมากก่อนถุงหน่อยนี่หอดถุงหน่อยถุงใหญ่ชุดรสออกมาบ่ล่ะเอามาตำบุกหุ่งขาดไปเลยเลี้ยนหน่อยเดียวนึงนี่เอาเข้ามาลองใส่นี่นะครับเลี้ยนหน่อยเดียวครับนี่รสดีกะเอาครับเราจะชอบเดี๋ยวเขาต้องใส่ทั้งในมันนะเหมือนยันว่าเขาถึงอันนี้ก็เอาลุยๆเลยป่ะเอาก่อนนี่ครับตัวที่เด็ดครับตัวแซ่บเสียงไว้ทั้งในดีมีการเสียงไว้ความติดเท่ากันนี่หน่อยยังสี่ครับของแท้ครับนี่พอแล้วพริกด้านกลับไปก็ดีเห็นเอาหนังพริกไทยมาโรยพริกไทยอีกหน่อยครับเพื่อความฉุนความหอมนี่ครับเขาตาคนนี้ยั่วปะนี่หอดมือหมดแล้วก็ลองยังก็หอดมือเบื้องหน้าครับนี่แซ่บเด้งเลยครับถึงว่าอยากเห็ดแน่มาไว้ก่อนจ้างไฟผิดแมนโอเคครับรอเบิ้งครับนั่นเจไดน้ำตาลกับนี่เด้อใส่อีกหน่อย
ล็อกรถยัง ใส่เบิ่งก็ได้ติดใจเลยล่ะ สวยอ่ะไปล้าง มันติดบ่น่ะนะ ไปล้างมาล้างมา หายังคะขอน้ำมันน้ำเพิ่นหน่อยบ่อย ตอนนี้มันยังไงอยู่ อะไรเนี่ย190 สั่งเลยได้หนังจ้ะ โปรงฉิงโป้ รอติดตามตอนต่อไปว่าไฟสิดังติดบ่ สิได้กินบ่ย่างกระเพาะมื้อนี้ จับเส้นตั้งอยู่แล้ว เอาใส่ตั้ง มันต้องจำเสียงบ่ยินปอมได้ จำเสียงอายุแต่ว่าหางบดนี่คือบ่ออกเพราะว่านี่เราบ่ได้ เห็นกันทีเดียว2เดียวจำในซื้อออกนี่เดี๋ยวเขาอันนี้ยังบ่จำบ่ได้ของวัยรุ่นมักแซ่บบ่นี่อันเดียวกันบ่อันเดียวกัน เท่เลยดีเลย ใส่อยู่ใส่บ่ ผมดูเท่ไปเลยเท่จบเลย มาครับมาครับกระเพาะหมูครับโอ้คนรอมาเฮ็ดให้กินครับนี่ดูครับดูครับย่างเงี้ยวตำบักหุ่งครับนี่สุดยอดเลยครับเอ้ยเด้อ ว่าหยังไปยังไปยังไปยัง แต่เขาลาดแบบเหนือลาดอย่างนี้ กระสุนที่เขาเดินไปไหนเพราะเครื่องชั่วโมงอยู่บ่ ถ้าว่าโมเลงเกี่ยงงานมันทำงานเกี่ยงยังเป็นเกี่ยงดีกว่าเพราะว่ามันเป็นตัวเขาเดียวกูนี่นักอยู่เนี่ยกูนี่แม่นี่ ครับรอไปครับ ต้องได้แล้วมั้ย ตอนสุก ได้ตายแท้อย่ามันแพงไหม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วโอ้ใหม่เลยนี่ใหม่นี่นี่ครับหอมแล้วครับหอมแล้วใกล้แล้วครับสมาชิกครับทีมงานครับนี่ครับบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดินครับอากาศดีมากใส่รองเท้ามาครับแต่ไม่ได้ออกกำลังกาย ธรรมชาติ อาตีบ่มาเลยอาตีดูไปเรื่อยครับดูไปเรื่อยไก่สุกแล้วครับเดี๋ยวตำคุ้งไว้ที่หลังครับเดี๋ยวนี่อืดครับโอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับบอกเลยครับใส่ไว้โชว์ให้แม่บอกโชว์เฮ็ดยังกับปุ่นน้ำยาปุ่น รอแกบางๆแกหยุด นี่ครับเสร็จแล้วครับกระเพาะหมูย่างครับโอ้สุดยอดเบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้ยเสียบงรถไฟเลย จนบ่ค่อยอาบดิเราซิมึง มันเสียน้ำข้นหมัก นี่ครับบ่ค่อยอาบดอกซิมึงครับนะอาบอยู่ มาหนึ่งถ้าเป็นโบยำไม่ได้บ่ขาด ไปข่าวอีกหาชมนี่ เพราะยำหมากฝรั่ง กินเหล้าขาวไปคืออยู่เหล้าขาว กันเหล้าขาวเออ โอ้ยต้มพอแล้วสิ เขาต้มมาแล้วครับเรื่อยๆครับเรื่อย ต้มหมาฝรั่ง ๆอ่ะ เก่งงานนี่ทางคิดทางเสียงทางสกินไร โอ้ธรรมดาละนี่ครับรอบสองครับกระเพาะปลากระเพาะปลาปลาพุ่งหมูครับกระเพาะหมูนี่ครับตำบุกคุ้งครับโอ้พริกใส่อีกนะโอ้ อีกไงต้มพงเดียวว่า เอาอีกก็พริกใส่อีกนิดหน่อย พงเดียวไอ้พี่พงได้ป่ะไรไป เดี๋ยวต้มใส่หลายสะใจครับ ไม่หรอกแกตัวนี้ได้ตัวนี้
ก็ได้กินตัว เผ็ดดอกตัวนี้หนึ่งโมเผ็ดดอกนี่ครับ เท่าไหร่ฮะ ให้บอกผงชูรสฮะใส่2-3 เทีย ทีเดียวก็ได้เดี๋ยวสด นี่ครับบอกเลยครับฝีมือครับนี่ขันเทพอยู่แล้วครับตำบักหุ่งถ้ามีผงชูรสบ่ตำครับบอกเลย เลยอ่ะ นี่น้ำตาลน้ำตาลหน่อยหนึ่งครับทำยังไงก็เสียบบอกเลยครับตำบักหุ่งบ่เสียบเลยโอ้ยใจวางเลยเนาะ เอ๊ะ เครื่องเดียวเพียงเดียวทั้งเงินทั้งไรเราดูครับรอบไปครับว่าแสบบ่แสบครับพอดีโอ้หอมอ่ะโอ้เงียบไปแล้ว หลายพูด พอดีเบิ่งครับเบิ่งครับสุดยอดครับเบิ่งสีสันครับนี่น้องยูซี่ครับทำกินเองครับเป็นซื้อเอาครับนี่40-50 บาทครับทำเองเลยครับนี่ซื้อผมมา10 บาทพ่อ บอกว่าที่มัน โอเคชิมหนูพอดี เนี่ยก็ตื้อตับได้หรอ ฮะ ตับได้เดียว แค่ก่อนเล่าที่อีกบ่พอปลาแดกโอ้ชิมพอยเฮ้ยแปดนี่ครับนี่ครับสีสันก็เป็นตะเสียบแล้วครับพอแล้วเปลี่ยนครับพอแล้วเปลี่ยน ตับก็แซ่บเลย เอาได้ครับนี่พอแล้วเอาหน่อยหนึ่งเลยตาหน่อยหนึ่งอีกแล้วว่าเปลี่ยนครับ พวกเป็นตัวบ่อยพวกเป็น ก็เป็นแต่แค่ พอทำไมละเสียบแล้วละ จานเลย มาเลย